ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฟิล์มแมคโครซิ่งอุดรนะคะคลิปนี้ก็พามาดูรถแมคโครKOBELCO SK 200นะคะกับงานขุดลอกคลองนะคะคันข้างหลังก็จะเป็น JCB นะคะสองคันนี้ก็จะเป็นของทีมงานเซแม็กนะคะนี่เขาก็จะขุดตรงนี้นู่นนะคะฝั่งข้างกันไปก็จะเป็นคลองเหมือนกันนะคะแต่ว่าขุดเสร็จแล้วก็เลยเหลือฝั่งนี้เดี๋ยวเราถ่ายคันนี้เสร็จเราจะไปถ่ายคัน JCB นะคะไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่เสียเอ็มขายไปหรือเปล่านะคะคลองก็จะไม่ลึกมากนะคะ
ลับไปกลับมาไม่ใช่คันนั้นเสร็จแล้วเหรอทำไมไม่เห็นทางจะมาอัปเดตพี่จอยกันต่อนะคะกับงานขุดสระนะคะคลิปนี้เราถ่ายคันนี้ไปก่อนของทีมงานเซแม็กไปก่อนนะคะ
วิดีโอชุดนี้ก็ขอลาคลิปไปกับรถแมคโคร KOBELCO SK 200 ของทีมงานเซแม็กนะคะ กับงานขุดลอกคลองนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ